คนเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องอีกแล้วค่ะสวยสะดุดตาขนาดนี้บอกเลยว่าหน้าผมขยมเองไม่งอช่างนะคะใครที่รอคอยคลิปแบบนี้นะคะกลับมาแล้วค่ะหลังจากไม่ได้ทำนานนะคะว่าแบบแต่งหน้ายังไงแบบละเอียดแล้วก็ทำผมแบบไหนนะคะให้ปังได้ขนาดนี้คือแบบนึกว่าจ้างช่างใหญ่มาเลยนะจับช่อขนตาปีอีกแกไม่เสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะหลังจากเห็นไฮไลท์ไปแล้วทุกคนก็น่าจะกรี๊ดวายตายดุ้งไปนิดหนึ่งนะคะเพราะน้องแนนไม่ได้มาแต่งหน้าทำผมทำสวยแบบยาวๆแบบอธิบายเยอะๆอ่ะแกเป็นปีแล้วนะไปทำรีวเนาะคลิปสั้นคลิปอะไรหลายๆคนบอกว่าพี่แนนคะขอแบบอธิบายละเอียดฉันก็ไปทำคลิปขึ้นหน้าเล่าเรื่องมาอยู่นะเขาบอกอุ้ยอันนั้นมัวแต่ตั้งใจฟังเรื่องที่เล่าเลยไม่ได้ตั้งใจฟังเทคนิคเลยฉันก็โอเควันนี้จะไปออกงานพอดีแล้วปกติเวลาแนนออกงานคือแนนต้องแต่งหน้าทำผมเองไงเพราะเราเป็นนางสาวขี้งกไงเราจะไม่จ้างไงไหนวันนี้เราจะมาขอแชร์เทคนิคและการเวลาออกงานมันจะแต่งกันยังไงมีเทคนิคอัปเดตใหม่ล่าสุดอะไรยังไงบ้างนะคะวันนี้เครื่องสำอางทุกอย่างที่ใช้เนี่ยจะอยู่ใต้ description นะคะอยากรู้ว่าใช้อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะแปะให้อย่างละเอียดแล้วก็บอกเลยว่าคลิปนี้ no ซักป้อนมันก็จะเยินหน่อยอะไรหน่อยแล้วก็เป็นของเล่นได้มาใหม่ด้วยที่จากอเมริกาหลายๆอย่างนะคะเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวแนนจะฉีดสเปรย์น้ำแรกก่อนปลุกผิวให้ตื่นถ้าเกิดอยากจะบำรุงผิวหน้าแล้วให้เซรั่มหรือให้ครีมเนี่ยเข้าสู่ผิวหน้าอย่างล้ำลึกจริงๆอ่ะเธอจะต้องให้ผิวมันเหมือนแบบตื่นอ่ะเราก็ต้องมาฉีดน้ำแรกก่อนให้ผิวมันเด้งๆฉีดไปเลยปลุกผิวน้ำแร่เสร็จปุ๊บช่วงนี้ก็จะใช้เป็นซิเล่นะคะก็คือตัวเนี้ยจะแบบอ่อนโยนบำรุงผิวคือทาไปเสร็จแล้วอะเราก็ต้องตบหน้าอยู่ด้วยนะเพื่อให้แบบพวกตัวครีมตัวบำรุงตัวต่างๆเข้าสู่ผิวหน้าเสร็จแล้วเนี่ยรอให้ตัวเซรั่มหรือตัวครีมเนี่ยซึมซาบเข้าสู่ผิวหน้าเราก่อนเราถึงจะลงขั้นตอนถัดไปนะคะขั้นตอนถัดมาของแนนเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นตัวครีมกันแดดนะคะกันแดดของอิฟซ่านะคะอิฟซ่าก็คือจะบางมากแต่กันแดดนะ SPF 50เลยนะคือบางทีอ่ะกันแดดถ้าไม่อยากได้เหนียวอ่ะก็เลือกเป็นเนื้อน้ำนมนะมันจะบางมากๆแบบไม่เหนียวเนอะนะเลยเสร็จแล้วก็อย่าลืมทาคอทาอะไรเหลือๆก็ป้ายเนื้อป้ายตัวหน่อยเสร็จแล้วก็รอก่อนนะให้มันซึมซาบสู่ผิวหน้าค่ะหลังจากลงครีมกันแดดไปแล้วนะคะแนนก็จะมาลงเบสเพราะวันนี้เราออกงานก็เลยลงเบสของคอมฟอร์ตนะคะคือแพงมากจะใช้ก็ต่อเมื่อออกงานสังคมแบบจริงจังอลังการตัวเบสเนี่ยสำคัญนะหลายคนบอกอุ้ยหน้าพี่แนนดีมากใช้เบสอีกหรอใช้เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องสำอางเราติดขึ้นหลายๆคนที่แบบแต่งหน้าไม่ค่อยติดอ่ะเธอจะเป็นนะเบสอ่ะเพราะว่าเขาก็จะปรับผิวให้เราแบบเนียนๆนวลๆเลยเบลอเลยอ่ะแล้ววันนี้ก็จะใช้ตัว Rare Beauty นะคะเพิ่มผิวโกอีก1ขั้นผิวต้องแบบกระจกสุดๆผสมกับตัวรองพื้นของ Fenty Beauty คือรุ่นนี้คือเนื้อบางเบามากเชื่อแม่ฉันก็ซื้อมานะไอ้แป้งลงอะไรพวกนั้นอะถาดแต่งหน้าอะไรเงี้ยเหมือนช่างอะไรเงี้ยซื้อแล้วทำไมวางไว้ที่เดิมเพราะว่าถนัดใช้นิ้วเสร็จแล้วเนี่ยฟองน้ำเอาไปชุบน้ำนะคะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะรองพื้นรุ่นเนี้ยของ Fenty Beauty อะบางมากทาเหมือนไม่ได้ทาแล้วเป็นสีผิวแบบสีเดียวกับหน้านั่นเลยอะเห็นป้าหน้ามันจะโกรขึ้นเลยอะเพราะว่าเราเอาตัว Rare Beauty มาผสมไงเพราะนางเป็นเนื้อชิมเมอร์อะมันก็จะแบบฉ่ำมากจากนั้นแล้วเราต้องสร้างมิติของใบหน้านะคะมิติของใบหน้าสำคัญนะคะก็คือหาแปรงมาอันหนึ่งที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กจากนั้นแล้วอ่ะคือแนนซื้อของสี Fenty Beauty เบอร์1เลยอ่ะเพราะมันจะติดเทาๆหน่อยมันจะเหมาะสำหรับผิวเอเชียอย่างเราคือแต่ก่อนอ่ะจะเข้าใจมาตลอดว่าเชดดิ้งอ่ะจะต้องติดเหลืองแต่พอยิ่งเหลืองอ่ะหน้ามันก็ยิ่งเหลืองเหมือนปวดขี้จริงๆแล้วเราต้องมาดูตรง
เส้นเลือดเรานะว่าเราไปทนอุ่นหรือทนร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันสำคัญมากเลยคนบอกว่าโอ๊ยแต่งมาเถอะพี่ได้เหมือนกันมันนิดนึงจริงมันนิดนึงมันจะเห็นนะ เราก็ลากเลยมาจากหัวคิ้วแบบนี้คือมันจะมาจากท้องคิ้วอย่างเงี้ยตึ๊บแล้วก็ลงมาอย่างนี้นะคะป้ามาถึงปลายจมูกแบบนี้เห็นปะหลายคนถามว่าแล้วถ้าเกิดจากตรงหัวคิ้วได้ไหมหัวคิ้วเดี๋ยวนี้ไม่เลิศต้องมาตั้งแต่กลางคิ้วไล่ลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็ทุบปีกออกอย่างนี้นะคะเห็นปะคือสีดีมากๆสีเบอร์1แกต้องไปซื้อเว้ยคือเลิศเกินเป็นเนื้อครีมนะคะเนื้อครีมก็ให้ทาตอนที่หน้าเป็นเนื้อครีมอยู่นะคะหน้าเป็นเนื้อครีมอยู่คือไงเอ้าก็ตอนนี้ไงยังไม่ได้ลงแป้งฝุ่นยังไม่ได้ลงอะไรอ่ะลงเนื้อครีมไปให้หมดก่อนแล้วนั่นก็อย่างนี้จะมี1กิมมิคช่วงนี้ชอบทำมากจมูกกลมๆเพราะเราไปตามไอดอลจีนไงแล้วไอดอลจีนเขาทำจมูกรันๆกลมๆแบบนี้ไงมันจะดูเหมือนแบบปลายจมูกเหมือนเชิดอะแต่จริงๆคือแกล้งทำแล้วก็คือปกติหลายคนบอกว่าโอ๊ยมันต้องเหลามาอย่างนี้นี่จะเอาลงอย่างนี้หน้าเราได้ดูตอบอย่างนี้เป็นมาใหม่ล่าสุดใต้คางนะไม่ใช่บนคางหลายคนชอบไปทาไว้บนกรามบนคางเอาข้างใต้แล้วก็เทลงมาอย่างนี้นิดนึงเพราะเราจะออกงานไงแล้วก็ตรงนี้กระบอกตาเนี่ยสำคัญตาได้ลึกหัวเหม่งเนี่ยทาไปก่อนแล้วก็ค่อยหาแปรงนะคะแปรงปลายทู่ๆอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยเนี่ยปลายตัดอย่างเงี้ยจะใช้ฟองน้ำก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะคะตอนเกลี่ยก็คือทุบไปข้างหลังเนี้ยคือแนนอะไม่ได้อยากให้หน้าแนนดูตอบเป็นแบบฝ่อนึกออกปะถ้าฝ่อเขาก็ต้องมีโหนกมีอะไรเงี้ยแล้วก็เหลาแบบเหมือนที่เราเคยเหลาก็คือทุบมาอย่างนี้ได้แต่ส่วนตัวแนนอะอยากให้มันแบบหน้ารูปไข่อะแกฉันก็เลยทำแบบนี้นะคะทุบลงมาอย่างนี้นะคะให้เป็นหน้ารูปไข่นะคะเหมือนหลอกประชาชนนะคะเพราะไม่มีกรามแล้วเห็นปะตอนนี้มันจะหายไปเลยมันจะโดนแบบมิติของเราแล้วห้องนี้ก็ถูไปเลยค่ะอ๋อแล้วก็แต่ก่อนน่ะชอบซื้อบอนเซอร์ซื้อไอเนี่ยไอตัวเชดดิ้งหน้าแบบสีเข้มๆอยากให้คนเห็นเลยจมูก10 เมตรก็ต้องเห็นดั้งชั้นอะไรฟิลเนี้ยนะอยากจะบอกว่ามันจะไม่สวยมันจะโป๊ะซีล่าเราก็ควรจะใช้สีให้มันต่างกว่าเฉดหน้าแค่นิดหน่อยพอแล้วก็เน้นผมเน้นแบบหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะกำลังสร้างมิติของใบหน้าตรงไหนที่มันมีดำๆเราก็ไปขีดมันออกอย่างเช่นร่องแก้มมันจะมีรอยดำๆเราก็ขีดออกใต้ปากอย่างเงี้ยท้องคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาทาคอนซีลเลอร์ทาเราก็ทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนไม่ใช่ทาเสร็จปุ๊บว้าตายแล้วต้องรีบเกลี่ยไม่รอให้นางเสร็จตัวก่อนได้มิติของหน้าแล้วนะคะเริ่มมีแบบจมูกก็สั่นแล้วใต้ตาสว่างกระจ่างใสแล้วแนนก็เลยจะมาทำในเรื่องของคิ้วนะคะเราต้องมาปัดคิ้วตั้งก่อนวิธีการใช้เนี่ยใช้เป็นเจลใสนะคะขยี้แล้วก็ขึ้นเลยขยี้แล้วก็ขึ้นไอตัวแปรงอ่ะมันจะมีทั้งหมด3 มุมที่เป็นหวีก็เอาไว้หวีตั้งเนี่ยคำคิ้วขมวดแล้วก็ตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะค่อยๆหวีโอ้โหตั้งเจ๋งค่อยๆจัดระเบียบไปปัดแล้วก็รอให้นางเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งเราค่อยไปเติมสีของคิ้วนะคะในจุดบางจุดที่มันขาดหายไปจากนั้นแล้วเนี่ยแนนจะมาขอใช้ตัวบำรุงขนตานิดนึงนะคะของทางแบรนด์ Permera ค่ะตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มบำรุงขนตานะคะแบบออร์แกนิกคนท้องสามารถใช้ได้เด็กนะคะสามารถใช้ได้อ่อนโยนต่อตาคือแบบอ่อนโยนมากๆคือส่งทดสอบแลบแล้วก็คืออ่อนโยนสุดๆตัวหัวแปรงเนี่ยจะมีให้เป็น2แบบนี้นะคะ
ตัวแปรงเนี่ยให้เอาปัดเหมือนกรีดอายไลเนอร์แบบนี้ลงไปเลยชิดโคนขนตานะคะแบบนี้แล้วก็เอาตัวแปรงค่อยๆขยี้อย่างนี้นะคะเพื่อจัดเรียงเส้นขนตาของเราอันนี้คือขนตาจริงนะคะทุกคนค่ะคือแหกให้ดูเลยว่าไม่มีต่อไม่มีอะไรเลยคือบำรุงแบบคือสูตรเนี้ยนันคิดมานานแล้วก็เทสมานานจริงๆว่าแบบอยากให้ทุกคนได้ลองใช้มากๆถึงมากที่สุดตัวเขาเนี่ยคือจะช่วยเซ็ตขนตาของเราเนี่ยคือบำรุงก่อนแต่งหน้าอย่างนี้ได้เลยนะเพราะนั่นจะเป็นเบสเพื่อแบบรองรับมาสคาร่าได้ดีอะไรอย่างเงี้ยขนตาก็จะโดนเซ็ตตัวไม่ให้เป็นจับเป็นก้อนหรือว่าตัวแปรงตัวนี้อยากให้ขนตรงไหนขึ้นเนี่ยก็เอาไปใช้ได้อยากให้ขนคิ้วขึ้นก็ปัดขนคิ้วอยากให้ลายผมขึ้นก็ปัดลายผมได้เหมือนกันเลยนะแล้ววันหลังเลิกใช้เนี่ยถามว่าตัวน้องเนี่ยจะหลุดร่วงไหมคะไม่ร่วงนะคะหยุดใช้น้องก็คือยาวสะดวยสวยเก๋เหมือนเดิมใครที่ต่อขนตานะหรือว่าแบบขนตาแบบขาดหลุดร่วงหรือว่าขนตาสั้นนะทาให้ลองเลยว่าใช้ดูเพราะตัวเนี้ยคือการันตีเลยด้วยตัวน้องแนนนะว่าแบบยาวจริงคือยาวไม่ยาวดูจากขนตาฉันแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยปกติขายอยู่490 บาทไม่ขายนะคะแคปมาเลยค่ะบอกว่ามาจากคลิปน้องแนนนะคะเหลือเพียงแค่290 บาทเท่านั้นนะคะคือ1หลอดเนี่ยสามารถใช้ได้นานมากๆเลยนะคือเห็นจิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้สุดๆเลยนะฝากไว้ด้วยนะคะ Hermera Power Eyelash Serum ค่ะปิ๊ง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 หลังจากเราไปบำรุงขนตาเสร็จนะคะก็กลับมาทาคิ้วนะคะใช้เป็นเนื้อเจลนะคะของ Anastasia เด้อเพราะว่าลายเนี่ยจะมาเก็บรายละเอียดตรงช่วงหางคิ้วที่มันจะแบบไม่ค่อยเข้มแล้วก็ตรงกลางคิ้วที่มันจะมีแหว่งๆอย่างเช่นตรงนี้เราก็ปัดเบาๆเหมือนแบบจังหวะปลายกันอะแล้วก็ไล่มาถึงหางคิ้วแบบนี้นะคะมาโคนคิ้วนะคะแบบนี้ตรงช่วงหัวคิ้วอะค่ะแล้วก็ปัดขึ้นแบบนี้นะคะทำให้คิ้วมันดูธรรมชาติแล้วดูเต็มดูคิ้วเป็นทรงเป็นรูปเป็นทรงสุดๆไปเลยนะคะไอ้ส่วนที่เราปัดไว้เนี่ยเห็นปะไอ้เจลอะมันก็ยังจะตั้งอยู่อย่างเงี้ยคือแนนเป็นคนขนคิ้วดกเนาะเวลาปัดไปแล้วเนี่ยมันก็จะตั้งอย่างเงี้ยส่วนใครที่แบบโอ้ยหนูขนคิ้วบางมากค่ะปัดมันก็จะเพิ่มอีก1 มิติของดวงตาที่ทำให้เวลาคนเห็นเรามันก็จะแบบว้าวดูฉลูดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะส่วนใครที่แบบเพิ่งซื้อไอตัวคิ้วเจลมาเนี่ยป้ายออกมาเสร็จปุ๊บให้เอามาทาตรงฝาแบบนี้นี่คือทริคของแนนเองนะเพื่ออะไรเพื่อแบบทำให้แปรงมันแบนๆเนี่ยแปรงมันแบนๆอย่างเงี้ยป้ายอย่างเงี้ยแบนๆเพื่อมันจะมาเขียนตรงคิ้วเราจริงๆอ่ะมันจะง่ายจริงๆเคยทำคลิปเขียนคิ้วไว้นะมือใหม่หัดเขียนคิ้วอ่ะไปย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้เลยแล้วถามว่าพี่แนนคะพี่แนนเขียนอย่างนั้นจริงไหมนายก็ไม่ได้เขียนแบบนั้นทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่แบบจะต้องงานประณีตจริงๆก็จะเขียนคิ้วแบบนั้นทรงนั้นนะคะคิ้วเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะตั้งดกเงาเลยนะจ๊ะจากนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวแนนจะขอลงเซตใต้ตาแป้งฝุ่นนิดนึงนะคะแนนก็จะใช้เป็นตัวนี้ของ Hourglass นะคะเพื่อให้เสร็จไว้จากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาลงตากันนะคะแต่ก่อนลงตาเนี่ยคือไปแอบถูกใจของตัวเคที่ดอตัวนี้นะคะเป็นรุ่นโกรก็จะลงตรงช่วงแบบหน้าแก้มนิดนึงแล้วก็ต้องเปิดตาแบบเบาๆเพราะนั่งเป็นรุ่นโกรไงพอทาไปแล้วมันจะวาวส่วนลงตาเนี่ยไปได้ของเล่นใหม่มาชื่อแบรนด์ Muse ใช่ไหมคะของที่นายไปซื้อตอนไปอยู่อเมริกามานางเป็นรุ่นช็อคแกเป็นแท่งนี้นะคะแล้วก็ทาไปเลยค่ะที่เปลือกตาเห็นปะว่ามันง่ายมากๆทาไปเลยแบบนี้เป็นช็อคค่ะสีตานี้คือแบบควรจะมีสุดๆเป็นแบบเหมือนสีสว่างอะอย่างเงี้ยคือทาไปก่อนมันเละๆเดี๋ยวเราค่อยมาจัดตกแต่งโอ้ตาเปิดเลยสว่างเลยอะดูดิเบ้าตาลึกเลยอะแล้วนั่นก็จะใช้สีหนึ่งแบรนด์เดิมนะคะแบรนด์ Muse นะคะเป็นสีเหมือนแบบน้ำตาลอะ
มาทาตรงปลายตาของเราไว้ มันจะเป็นสีเหมือนสนิมอะจริงๆสีเนี้ยคือควรจะมีติดบ้านเลยสีสนิมเนี้ยคือเลิศเกินแล้วมันเป็นสีกันตายเวลานั้นออกงานนั้นชอบใช้สีนี้ทาแค่ตรงปลายตาของเราอย่างนี้นะคะแล้วก็เกลี่ยให้เหมือนมีมิติสีขึ้นมานิดนึงนันจะเอาพาเลตด้านๆนะคะสีด้านๆสีน้ำตาลอะมาแบบงัดขึ้นตรงนี้นิดนึงกระบอกเลยแล้วปัดออกเห็นปะสีมันนวลเว้ยมันจำเป็นต้องมีเวลาแต่งตาหลายคนบอกว่าสีเดียวเอาอยู่จริงแต่มันอาจจะไม่เกิดมิติมากแต่ถ้าเกิดมันงัดตรงกระบอกอย่างเงี้ยมันเกิดมิติแล้วก็แอบดึงไปข้างหลังนิดนึงดูดิอ่ะข้างเนี้ยกับข้างเนี้ยเห็นปะมันเกิดมิติกว่าเวลาปัดตรงกระบอกอะค่ะก็คือพยายามปัดแปรงให้มันเป็นวงกลมแบบเนี้ยแล้วก็ไล่เข้ามาตรงกระบอกแล้วก็หมุนแล้วก็เข้ามาสีมันจะเบรนด์ได้ดีอะค่ะแล้วก็ปัดทะแยงออกไปตรงปลายมันจะแบบชัดชูตาเนี่ยจากนั้นแล้วพอตาเสร็จแล้วอะค่ะขอใช้แป้งน้องฟุกนะคะนิดนึงเพราะว่าเราต้องการหน้าที่เกิดมิติจริงๆนะคะก็จะมาลงเป็นอย่างนี้ใต้ตาไปถึงหางคิ้วอย่างนี้นะคะปัดไปเลยแล้วก็ตรงข้างจมูกอันนี้สำคัญนะเพราะว่าพอปัดไปแล้วอะพอฝั่งนี้มันดูสว่างแล้วก็ตรงเนี้ยจมูกเราจะดูโด่งขึ้นอะไม่รู้เพราะอะไรมิติของใบหน้านะคะปัดไปเลยค่ะช่วงใต้ตาของเราด้วยที่มันเลอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าเรานวลขึ้นอะแป้งน้องฟุกคือลดโกนจากนั้นแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มเขียนอินไลเนอร์กันนะคะแนนจะใช้เป็นของ NYX นะคะสีน้ำตาลเขาจะมีแป้งนี้มาให้ด้วยนะไว้เกลี่ยแบบปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแอบเสียใจที่ว่าหมดไม่มีขายในไทยแล้วก็จะมาเขียนนะคะชิดขอบขนตาของเราเลยนะตรงวิงก็จะเอาแปรงเขามาเขียนอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นวิงขึ้นไปเลยแนนก็จะเขียนวิงออกไปอย่างนี้นะคะเป็นแบบไม่ได้ชี้ขึ้นอ่ะกรีดลงอ่ะไปตามลูกตาเราเลยแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมาปัดมาสคาร่ากันนะคะมาสคาร่านะคะเขาก็คือแนนไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีขายหรือยังแต่ว่าอันนี้เป็นของ Maybelline นะเป็นตัวเหมือนแบบพาร์เมอร์ลงไปก่อนที่ขนตาของเรานะคะเพื่อเวลาปัดไปแล้วเนี่ยมันจะยิ่งแบบงอนเงางามแล้วอยู่ได้นานกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ขยี้จากโคนสู่ปลายเหมือนเดิมเลยค่ะเวลาปัดขนตาบอกทุกคลิปเลยว่าให้เอากระจกไว้ข้างล่างแล้วก็ปัดขยี้อย่างนี้นะคะถ้าเรามองขึ้นอ่ะมันก็จะไปทิ่มเปลือกตาเราไงมันก็จะเลอะถ้าเรากระจกไว้ต่ำอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ชนเปลือกตาเราอ่ะขยี้ไปเลยแบบนี้มันจะจับเป็นช่อของตัวมันเองแบบง่ายดายมากๆพอปัดเสร็จแล้วเนี่ยนันก็แนบเนี่ยมาจับเซตคู่ของเขานะคะว่าคู่ไหนควรจะอยู่คู่ไหนขนตาเราก็จะได้เป็นช่อๆแบบนี้เลยนะคะส่วนใครที่ไม่มีขนตาเนี่ยแนะนำให้ไปซื้อขนตาปลอมนะคะแบบนี้ที่มันเป็นจับเป็นช่อๆมาอยู่แล้วเดี๋ยวแนนแปะไว้ให้นะว่าลิงก์ไหนอะไรยังไงเผื่อใครอยากไปซื้อตามนะคะก็แบบ50 บาทเผื่อใครไม่มีขนตาก็ได้เลยติดอย่างนั้นได้เลยเดี๋ยวขอไปปัดข้างนึงก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะกับขนตาของเราก็คือเสร็จได้แบบนี้แนนก็แอบไปปัดขนตาล่างมาด้วยนะคะแต่ว่าแอบเพิ่มนิดนึงคืออันนี้มันเป็นแปรงหัวเล็กแบบนี้เลยอะคือเดี๋ยวเราจะมาสร้างขนตาปลอมกันนะคะโดยการวาดออกมาเลยเรียงออกมาอย่างนี้นะคะคือมันจะเหมือนแบบเป็นลายๆขนตาเราเล็กๆอะเห็นสาวจีนเขาชอบใช้ฉันก็ใช้ด้วยนะคะก็คือจะสร้างแบบมิติขนตาหลอกขึ้นมานิดนึงแบบนี้ได้เลยนะคะจากนั้นแล้วเราจะมาสร้างดอลลี่อายกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้หน้าแอบดูแบบมีอายุนิดนึงดอลลี่อายเนี่ยก็คือขอใช้เป็น Pari Para คืออันนี้ดีมากถึงมากที่สุด
เบ่งขึ้นมาเลยค่ะจากนั้นแล้วก็ขีดลากออกไปเลยอย่างนี้เลยดอลลี่อายขึ้นแล้วแต่ว่าอันเนี้ยดูแบบดูมีแต่ดอลลี่อายดูอ่อนล้าดูเหนื่อยเราก็เลยต้องเอาสีขาวนะคะมาเพิ่มหน่อยนะคะใช้เป็นของ NYX เห็นปะว่าดอลลี่อายขึ้นเลยแบบขึ้นสุดเลยอะแบบเหมือนเบ่งตาอยู่แต่ไม่ได้เบ่งอะจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเอาชิมเมอร์นะคะมาลงทับตรงที่เราลงสีขาวไว้นะคะพยายามลากให้มันยาวๆออกไปนะคะเพื่อดึงสายตาว่าตาเราชิ้นยาวมากตาสะอาดมากในเรื่องของตาก็เสร็จไปแล้วนะคะเราก็เลยจะมาเรื่องของแก้มหลายคนบอกว่าแก้มแบบเวลาปัดไปแล้วมันดูแบบดูไม่จุ้มบู๊อะไรเงี้ยก็จะเริ่มจากสีชมพูนะคะเอามือขึ้นอย่างนี้เราปัดอยู่ตรงนี้แก้มเราจะไม่ห้อยไม่ย้อยไม่มีความอย่างนั้นเห็นปะมันจะอยู่แค่ตรงนี้เหมือนเรามีสร้างเรดาร์ให้หน้าแล้วก็ปัดเลยประมาณนี้คือปัดเหมือนทุกทีที่เราเคยปัดสร้างเรดาร์ก่อนปกติปัดแก้มยังไงปัดไปเลยอย่างนี้แต่เราจะมาเพิ่มสีนวลนะคะเป็นสีจืดๆไอ้สีจืดๆเนี่ยคือมีผลต่อชีวิตนะคะมาปัดหน้าแก้มนะคะสีจืดๆเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นสีเลเยอร์ต่อกันอย่างนี้แล้วแก้มมันจะนวลขึ้นมันจะแบบมีมิติเงาๆขึ้นนิดหนึ่งม้วนไปเลยค่ะแบบนี้แต่ยังไม่สมบูรณ์เราต้องเอาสีเหมือนไฮไลท์สีขาวแต่คือพาเลตเนี้ยไม่มีขายโคฉันเสียใจมากเพราะฉันเป็นคนนำเข้ามาจากจีนเข้ามาแล้วฉันก็ใช้จนแบบดูดิคือใช้จริงอะไรจริงอ่ะคือมันดีมากๆเลยมาในราคาเท่าไหร่นะ50-60 บาทอ่ะคือแบบดีมากแต่สัญญาว่าเดี๋ยวจะไปหามาให้อีกละกันเพราะว่าฉันก็ขายไปหมดแล้วว่าก็เอานี้มันจะเป็นสีเหมือนครีมเนี่ยมาปัดหน้าแก้มมันจะเหมือนไฮไลท์แต่มันไม่ใช่ไฮไลท์เว้ยมันจะมีแบบตัวมุกเม็ดของนางอยู่จะไม่หน้าแก้มมันจะสว่างกระจ่างใสขึ้นเห็นปะมันต่างอะเว้ยคือปัดแก้มที่นึงโอ้โหใช้สีเยอะมากเกือบจะสมบูรณ์แล้วแต่ยังไม่หมดไฮไลท์ของแคนเนสเนี่ยนะคือดีมากถึงมากที่สุดจิ้มตุ๊กเดียวพอเพราะว่ามันวาวมากเลยอะดูดิดูน้องวาวแบบสุดๆแล้วก็ตรงปลายจมูกนะคะโอ้โหจมูกทะลุปะนี่ติดเดียวเท่านั้นนะจ๊ะติดหนึ่งนะจ๊ะบ่เอาเยอะนะจ๊ะแล้วก็แปรงหัวเล็กๆของเราเนี่ยมันระเบิดหัวตาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะที่สุดเนาะแล้วทำไมท้องคิ้วนิดหนึ่งเพื่อดึงมิติสายตาให้มันแบบสว่างทั่วๆกันเวลาไปถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้เมคอัพนี้เนี่ยเอาไปแต่งไปงานแต่งได้หมดเลยนะเธอฉันไม่ได้ล้อเล่นนะมันเหลือตรงปลายแปรงแก้มนิดนึงทุบๆไปค่ะเพื่อให้หน้ามันดูแบบหวานๆอะหน้าผากด้วยนิดนึงคือแบบปัดทั่วหน้าเลยเหรอคะแค่เป็นย่อมตรงนี้นิดหนึ่งตรงคางนิดหนึ่งตรงปลายจมูกนิดหนึ่งแบบนิดเดียวจริงๆไม่ได้ให้เยอะแล้วก็จะมาทาปากกันนะคะใช้เป็นของ Clio ตัวนี้เป็นเหมือนเนื้อแบบติ้นหน่อยลงไปทั่วปากดูดิสวยมากแล้วค่ายเกียร์คือมันเป็นเหมือนเนื้อติ้นเนื้อน้ำอะดูดิก็สวยเลยสะอาดแพงไม่มีแพงเลยแล้วก็จะมาขอใช้ตัว NYX เบอร์ SLHP 11ลงไปให้มันเป็นเหมือนแบบนมอะคือสีเมื่อกี้มันจะเป็นชมพูแบบสุขภาพดี
อันนี้เราเบสลงเพื่อให้มันเป็นติดนมหน่อยนวลๆอะแล้วแนนก็จะเอาปลายนิ้วอะแต้มตรงเนี้ยตรงกระจับอะเพื่อให้มันดูแบบปากมันดูเจอแบบเบลอไล่เลยนะนี่ฉันบอกละเอียดมากนะใครดูคลิปนี้ไงก็แต่งหน้าเป็นแล้วก็มาเอาปลายนิ้วอะไล่ทุกมุมปากทั้งหมดทุกเพื่อให้มันเบลอเอาอีกด้านหนึ่งเนื้อกรอสของชีโอ้โหแทนสุดๆตามสัญญานะคะหน้าผมครบพร้อมก่อนอื่นเนี่ยแนนก็จะแบ่งช่อหน้านะคะที่ไปตัดมาเนี่ยให้มันแบบสั้นเนี่ยไว้โดยการฉีดสเปรย์เนี้ยคือเป็นน้ำเกลือนะคะทุกคนใครที่แบบไม่ชอบเลยอ่ะชอบผมตัวเองแข็งๆอ่ะก็ใช้สเปรย์น้ำเกลือจะช่วยได้ดีแล้วก็เอาโรนะคะสุดปลายผมแล้วก็ดึงตึงๆนะคะม้วนแต๊กอย่างนี้แล้วนั่นก็จะวันเนี้ยมาล็อกไว้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะจากนั้นก็จะแบ่งผมครึ่งหัวขั้นตอนแรกเราต้องมีทั้งหมด3อย่างคือมีเยอะไว้ก่อนนะจริงๆมีแค่ที่หนีบอันเดียวก็ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยนะเพิ่งไปเจออันนี้มาแล้วก็ค่อนข้างถูกใจเราชอบมากๆเพราะว่านางจะทำการยกโคนของเรานะคะวิธีการทำของเราก็คือแบ่งผมขึ้นไปเก็บฝั่งหนึ่งก่อนอย่างนี้แล้วก็เอาตัวเนี้ยหนีบขึ้นหัวได้เหมือนกันอย่างนี้หนีบไปเลยแล้วนั่นน่ะชอบดึงอย่างนี้1 ทีเนี่ยมันจะแบบหย่อยขึ้นอย่างเงี้ยเลยอ่ะมันจะดีมากๆเลยนะแต่ว่าถ้าไม่ให้โป๊ะก็คือต้องทำแบบนั้นคือหนีบไว้อยู่ชั้นล่างหน่อยแล้วก็ยำน้องอุ้ยดูดิหัวปูพองออกมาเลยดูดิพองเสร็จทีนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มม้วนละใช้อะไรสเปรย์น้ำเกลือคือตัวสเปรย์น้ำเกลือเขาจะทำให้ผมของเราอะค้างตัวอยู่ได้นานขึ้นระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เท่าใช้สเปรย์นึกออกปะแล้วก็ดีกว่าการที่ไม่ใช้อะไรเลยว่าง่ายๆอย่างนั้นดีกว่าดีกว่าใช้น้ำเปล่าเพราะน้ำเปล่าใช้ปุ๊บมันก็คลายไงแล้วก็ขวดละ100 กว่าบาทด้วยฉีดไปก่อนแบ่งผมมาอย่างนี้1 ช่อจากโคนหมุนดึงค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตลบออกหมุนค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุนดึงสุดปลายค่ะแล้วก็ค้างไว้อย่างนี้นะคะงอน้องหน่อยเสร็จค่ะ1 ช่อจะได้แบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะม้วนผมหมุนออกหมดนะแน่นอะไปช้าๆพร้อมกันหมุนตั๊บอย่างนี้ค้างไว้10 วิเวลาม้วนผมอะแนนทำที่หล่อนตั้งขึ้นอย่างนี้นะไม่ได้ทำแบบนี้นะตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะพอครบ10ม้วนออกปุ๊บดึงแต่ยังไม่สุดปลายนะคะดึงนะแค่ม้วนหนึ่งนะคะแล้วก็ค้างไว้อย่างนี้นะคะไปอีกค่ะดึงสุดปลายผมเลยนะปลายผมถึงจะสวยนะเพราะปลายผมมันงอตวัดเข้าสวยเลยแล้วก็เอาออกจะได้เป็นแบบนี้นะคะแต่ยังไม่สมบูรณ์ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำในวันนี้นอกเหนือกับปกติคือคลี่มันออกอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วอะไรแล้วเอาอันนี้ค่ะปลายผมค่ะสู่ปลายสู่โคนค่ะขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ม้วนเก็บให้ได้แบบนี้นะคะจากนั้นแนนก็มาช่อที่2นะคะก่อนเริ่มจะทำเนี่ยแนนก็แหวกออกนิดนึงแล้วก็เอาตัวหนีบเดิมนะหนีบยกโคนของเรานะคะเพื่อให้ฟูๆตรงช่วงโคนเฉยๆนะแล้วก็เอาสเปรย์น้ำเกลือเหมือนเดิมเลยฉีดแล้วก็ม้วนเลยค่ะและแล้วน้องแนนก็ม้วนเสร็จแล้วนะคะทั้งหัวเป็นแบบนี้ค่ะ
ม้วนแล้วก็รอนสีชมพูเก็บไว้แบบนี้นะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะค่อยมาแกะนะคะ เราก็จะเริ่มแกะทีละอันทีละฝั่งไปเรื่อยๆนะคะนี่เขาจะมีความรอนแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจฟิลปะมันจะล็อกรอนได้ดีกว่าปกติสุดยอดปะสุดยอดของหัวฟูฟ่องอลังกุ้งอลังการมากและไอช่อหน้าที่เราม้วนไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ดึงออกตอนดึงออกให้โน้มมาข้างหน้าอย่างนิดนึงแล้วก็แฟะออกนี่โอ้โหใส่มงกุฎได้เลยนะผมห้องฟาร่างูเห่าคิดว่าไงทำเองได้ค่ะจริงๆก็จะได้เป็นแบบนี้เลยโอ้โหผมห้องมากดูดิที่สุดนะนึกว่าช่างมาทำแต่ทำเองนะคะแต่ถ้าใครออกงานแล้วก็อยากให้มันล็อกมากขึ้นอ่ะแนนก็จะใช้เป็นของมิวบอนแต่มิวบอนเขาจะมีเบอร์ 6กับเบอร์ 10เบอร์ 6อ่ะก็คือจะไม่ค่อยแข็งมากคือบางทีอ่ะฉีดสเปรย์ไปแล้วอ่ะแล้วแบบเวลาหวีไปมันจะเป็นขุยแต่มิวบอนอ่ะไม่เป็นแล้วก็อยู่ตัวในระดับหนึ่งแต่ไม่มากแนนก็จะยกนี้นิดนึงแล้วก็อะไรเห็นปะนี่ล็อกช่อหน้าไปแล้วมันก็จะแบบอย่างเงี้ยเขาใจปะทุกคนอย่างแนนอะใช้ตัวสเปรย์น้ำเกลือใช่ปะที่แนนบอกไปตอนแรกอะคือผมมันก็จะออกมาเป็นเลเยอร์แบบนิดนึงเสร็จแล้วค่ะลุคนี้นะคะจากตอนแรกเป็นป้าแกะป้าเฉิมนะคะบอกเลยว่าเจิ้งสามารถทำเองได้ที่บ้านแล้ววันนี้แนนบอกแบบละเอียดเคล็ดลับที่แบบเวลาแต่งเองแล้วแบบปกติถ้าทำคลิปสั้นๆอะก็จะไม่ได้บอกเพราะว่าเราต้องการแบบให้คอมพิวต์ลุคให้เห็นว่าลุคเราแต่งอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่วันนี้คือแนนแบบเจาะทุกจุดทุกประเด็นทุกอย่างจริงๆแล้วก็มาบอกในไอเทมว่าแบบตัวไหนเลิศตัวไหนปังแล้วช่วงนี้ใช้อะไรอยู่แล้วก็ย้ำอีกครั้งนึงว่าคลิปนี้โนสปอนจริงๆคือแบบมาเอาใจคนดูเราอะเนาะแล้วก็สอนแบบละเอียดคือคลิปนี้ยาวหน่อยแต่บอกเลยว่าถ้าใครดูจบก็คือแต่งเป็นทำผมได้แน่นอนนะจ๊ะไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมานะคะนั่นก็จะพยายามมาแต่งหน้าแบบละเอียดอย่างนี้ให้อีกบ่อยๆนะคะอยากได้ลุคไหนก็ลองเรียกกันเข้ามาดูนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแหละเพราะว่าต้องรีบไปงานแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ